ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับลำโพงวินเทจนะครับสวยคลาสสิกมาจากญี่ปุ่นอีกคู่หนึ่งนะครับตัวนี้นะครับฮิตาชินะครับฮิตาชิโรดี้นะครับ F500 นะครับ Make in Japan นะครับสภาพสวยมากนะครับหน้ากากก็สวยนะครับตัวนี้นะครับหน้ากากก็ตี Make in Japan เลยนะครับหน้ากากของเขานะครับสวยมากนะครับสภาพนะครับผมถ่ายหน้าบ้านนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับตู้มันใหญ่มากเลยนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นลำโพงความไวสูงนะครับ92 dB นะครับตามสเปคที่เขาบอกไว้นะครับ92 dB 120 วัตต์ 8 โอห์มนะครับเบสลงลึกได้ถึง15 เฮิร์ตซ์นะครับ45 เฮิร์ตซ์กับ15 เฮิร์ตซ์นะครับลงลึกมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับผลิตนะครับปีนะครับ1980นะครับ39 ปีแล้วนะครับสภาพยังสวยนะครับขอบเดิมๆดอกเดิมๆนะครับตัวนี้นะครับดอกเบสขนาดใหญ่มากนะครับในสเปคเขาระบุไว้32 เซนติเมตรนะครับก็คือ12 นิ้วครึ่งนะครับแต่ว่าผมวัดแล้วได้12 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นกลวยกระดาษเคลือบอย่างดีนะครับขอบผ้านะครับขอบผ้าอาบน้ำยานะครับไม่มีวันเปื่อยวันย่อยสลายนะครับไม่มีวันผุนะครับเดิมๆนะครับขอบยังไม่ตายนะครับยังนิ่มอยู่นะครับแจ๋วเลยนะครับตัวนี้นะครับเบสมหาศาลมโหฬารมากครับไม่ต้องห่วงนะครับเสียงกลางนะครับกลวยกระดาษเคลือบเหมือนกันนะครับขอบยางขอบผ้าอาบน้ำยาเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับขนาด4 นิ้วนะครับ 4.5 นิ้วนะครับขนาด 4.5 นิ้วนะครับเสียงแหลมนะครับกลวยกระดาษนะครับขนาด 2.5 นิ้วนะครับตู้นะครับสูง80 เซนติเมตรนะครับกว้าง 35.4 เซนติเมตรลึก 31.5 เซนติเมตรนะครับตัวนี้นะครับสุดยอดมากครับ Make in Japan แท้ๆนะครับเดิมๆทุกอย่างนะครับตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับตู้ไม่ผุไม่บวมนะครับตู้ไม่ผุไม่บวมนะครับสวยนะครับตู้เขานะครับมาจากญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะครับเสียงดีมากนะครับเสียงดีมากนะครับเบสก็หึมนะครับเบสก็หึมบ้างเบสเป็นลูกๆกระแทกลอยนะครับไปไกลมากนะครับเบสรุ่นนี้นะครับดอกมันใหญ่นะครับสุดยอดมากนะครับผมเล่นกับแอมเยอรมันนะครับตัวนี้นะครับเล่นกับแอมเยอรมันนะครับสุดยอดเลยนะครับตัวนี้นะครับความไวสูงนะครับเบสดีฟังเพลงเพราะนะครับฟังเพลงอร่อยมากนะครับตัวนี้นะครับฟังเพลงลูกทุ่งนี่เบสก็หึมลอยนะครับกลางชัดเจนแหลมไม่กัดหูด้วยนะครับลองฟังเลยดีกว่านะครับตัวนี้นะครับสุดยอดแล้วนะครับลำโพงอย่างนี้หายากมากนะครับกว่าผมจะได้มาขายแต่ละคู่นี่ลำโพงโอ้โหหายากจริงๆที่มันสภาพเดิมๆแล้วสวยๆอย่างนี้นะครับหายากมากนะครับลองฟังเสียงดูเลยนะครับลองฟังเสียงดูเลยเบสนี่ก็หึมมากนะครับคางลอยเด่นนะครับต้องเจอแอมเยอรมันเข้าไปนะครับนี่ขนาดเปิดหน้าบ้านนะครับถ้าเปิดในห้องจะดังแรงกว่านี้นะครับ
อ้เสียงสุดยอดมากนะครับเบสนี่กระแทกหน้าอกเลยนะครับขนาดผมเปิดแบบว่านอกบ้านนะครับถ้าเปิดในบ้านนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับเบสสะเทือนเลยนะครับตัวนี้นะครับเปิดทีหลังคาสั่นเลยครับบึ้ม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 นะครับสุดยอดมากครับเบสนะครับเจอกับแอมเยอรมันด้วยนะครับโอ้โหยิ่งเบสเข้ากันได้ดีมากเลยนะครับครับนานๆมาทีนะครับลำโพงสวยๆเสียงดีๆแบบนี้นะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับขอบคุณครับ